แล้วที่ฮ่องกงมากี่ครั้งก็ไม่ซ้ำครั้งนี้เพชรมีเจ้าถิ่นพาเที่ยวย่านโลคอลด้วยตื่นเต้นอ่ะคือไม่ได้มีแขกรับเชิญนะแล้วเป็นแขกรับเชิญที่ไม่ใช่คนไทยอีกด้วยอ่ะเราจะไปตะลุยย่านเฉิงฉาวานและชามชุยโปไปคาเฟ่สไตล์ฮ่องกงแบบต้นตำรับแวะโรงงานเบเกอรี่เจ้าดังและชิมของอร่อยๆอีกมากมายว้าวเนื้อนุ่มมากแถมได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆของฮ่องกงในมุมที่นักท่องเที่ยวอย่างเราไม่เคยรู้มาก่อน I never know that Hong Kong had concentration camp before เที่ยวลืมบ้านทริปนี้เราอยู่กันที่ฮ่องกงนะคะแม้เพชรจะมาถ่ายบ่อยแต่จะบอกว่าคลิปวันนี้พิเศษแล้วก็ไม่เหมือนคลิปที่เคยถ่ายมาแน่นอนเพราะวันนี้เราจะมีคนโลคอลพาเที่ยวค่ะคือเรื่องมันเกิดจากว่าครั้งก่อนที่เพชรมาฮ่องกงกับน้องฝนแล้วเราได้เจอคนโลคอล1 คนนะคะที่ร้านเต้าหู้แถวโรงแรมที่เราไม่สามารถสั่งอาหารได้เพราะว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องเขาพูดกวางตุ้งนะคะแล้วเราก็คือจีนกลางได้บ้างกินได้บ้างคุยไม่รู้เรื่องอะไรแล้วคุณพี่เขาก็มาอยู่ข้างหลังเรามาช่วยสั่งนู่นนี่นั่นเราก็เลยเหมือนได้คุยกันนะคะสรุปว่าเขาก็เป็นอาจารย์มหาลัยซึ่งเราก็เลยบอกอุ๊ยดีจังเลยแล้วเขาค่อนข้างรู้ซอกแซกเกี่ยวกับโลคอลแอเรียอาหารโลคอลต่างๆของที่ฮ่องกงนะคะ We have a wooden cake. The water come out. Preserve their texture. คลิปนี้เราก็เลยติดต่อเขาว่าพาเพชรทัวร์หน่อยค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปเจอเขากันนะคะเดี๋ยวให้เวลาเพชรเดินทางนั่ง MRT ไปแป๊บนึงย่านที่เราจะไปวันนี้ก็คือย่านชัมชุยโปซึ่งชัมชุยโปเนี่ยเพชรเคยไปแต่ว่าร้านที่เราไปอ่ะมันก็จะเป็นร้านที่เราหาตามรีวิวนู่นนี่นั่นต่างๆครั้งนี้เราก็เลยบอกเขาว่าไปขอร้านที่มันเป็นโลคอลเลยจริงๆแบบพาเพชรไปเที่ยวแบบโลคอลหน่อยเขาก็เลยแบบจัดไปจ้าก็เดี๋ยวไปเจอเขากันนะคะถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจด้วยนะคะจะได้ถึง 300,000 ซับค่ะเย้ตอนนี้อยู่ที่สถานี Admiralty นะคะก็คือสายสีแดงเราก็จะนั่งไปทางที่ไปเฉิงวานนะคะนั่งไปลงสถานีเฉิงฉาวานเขานัดเพชรที่นี่นะคะก็คือจะเป็นสถานีที่ติดกับชามฉุยโปเลยฮ่องกงคือเดินทางสะดวกมากคือเพชรก็ยังรู้สึกว่าเป็นรถไฟเขาอะเข้าถึงได้ค่อนข้างครอบคลุมบริเวณหลักๆของฮ่องกงทั้งหมดเลยเดินทางไปไหนมาไหนคือแบบง่ายมากไม่ว่าเราจะพักฝั่งเกาลูหรือจะพักฝั่งฮ่องกงคือแบบจริงๆมันไม่ได้ต่างกันมากมันนั่งรถไฟไปไหนมาไหนได้หมดเลยนี่คือความชอบแล้วก็เสน่ห์ของฮ่องกงค่ะเฉิงฉาวาน let's go ถึงแล้วค่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาสถานีนี้เลยครั้งนี้ที่เพชรมาเนี่ยเพชรพักที่บริเวณ North Point โรงแรมเดิมที่เพชรชอบขอขึ้นให้นะคะแนะนำมากๆเลยตื่นเต้นอ่ะคือไม่ได้มีแขกรับเชิญนะแล้วเป็นแขกรับเชิญที่ไม่ใช่คนไทยอีกด้วยอ่ะก็ขอให้วันนี้ถ่ายแบบว่าราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ Hi nice to meet you I'm Pet Only one. Yeah only one person just only me how can I call you Yan, you can call me Yun Yan. Yun Yan? Yun Yan, yeah. Nice to having you here today. Thanks for having me today. Yeah, today we are go to Shamshuipo and Cheung Sha Wan. I will bring you to most traditional cafe and some I will tell you some story about this district and about Hong Kong. Yeah, I hope you will like Thank this. you so much. Thank you so much. So I think you haven't been to this place. No, I have not been to this place before. I've been to Sham Shui Po, I think twice. Yeah, some people have many small shops, but here, actually this is the same place, but because in the old days there is a military camp here. When they were in the Second World War II, the Japanese also set up a concentration camp in this area. The concentration camp? Yes, until today you can find some sign. I never know that Hong Kong had concentration camp before. Yeah. In the world, so there are two
two places, two cities. They have the most number of public housing. One is Singapore. The other one is Hong Kong. Of all of them are were the British colonial before. After the World War II, the British they built many public housing. In South Asia, they also bring this traditional from British to Hong Kong. Yeah, and until today, about half of the people they still live in the public housing like this. Yeah, this is a new build, but in Singapore you can find that some public housing built in 1960s. Yeah, this is the oldest public housing in Hong Kong. Yeah, at that time they call a resettlement area, resettlement rather than public housing. Public housing, you can see that is quite beautiful. Yeah, I know in Thailand the government don't put the money to build housing. There are some, but A little bit. A little yeah. bit. But Hong Kong and Singapore is the highest proportion of public housing in the world. In the world. Yep. In the world. Yeah, it's very famous. I have a question. Is that expensive for one room? It's quite cheap, about 1,500 Hong Kong dollar per month. คือแบบมันดีมากเลยนะว่าที่นี่พอเหมือนมันเป็นเหมือนเป็นคอมมูนิตี้เป็นแอเรียเลยฉะนั้นตรงเนี้ยเหมือนเวลาเราจะเดินไปไหนมีทุกอย่างมีทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนทุกอย่างคือมีพร้อมเลยค่ะทุกคนอารมณ์เป็น HDB ที่สิงคโปร์เลยนะ Very different area. You can at this time this is a new built part, so that they will develop the old tenement building and then turn it into public housing. This part is an old part. You can see that most of the building they built after the Second World War. But you can see that this is one of the most beautiful tenement building in Hong Kong. In the old days, about 60 years ago, we don't have the concept of park. But we have the concept of street. So that you can walk under the roof and then you can feel so cool. So this type of building, like we call it tenement house building, you can find that in the southern part of China, in Thailand, in Malaysia. Yeah. But Hong Kong is different from them. The building is not as beautiful as maybe Thailand or Malaysia, because most of them they built after the Second World War. Because in the Second World War, many buildings they destroyed by the war. Yeah. Okay, before we continue, could you please introduce yourself? Yeah. Yep. Hello everyone. I'm Ying Yan. So I'm a local Hong Kong people. I work for some historical research, and my favorite thing is eating. Yeah, so I know some very old restaurant today. So I will bring you one of the best egg tart and one of the best bread for you. Yeah, hope you enjoy Hong Kong. Yeah. Thank you so much. You are perfect match. ตอนนี้เขาเร็วมากเลยนะคะทุกคนเขาเดินไปแล้วเราต้องรีบเดินตามเขาก่อนก็คือเขาอธิบายว่าเนี่ยตึกข้างบนมันเหมือนมันจะมีร่องสำหรับลมอะไรอย่างนี้นะเพราะฮ่องกงอ่ะลมค่อนข้างเยอะโอเค So in this area, there's a lot of very rich area, so that we have many people from the Southeast Asia or from the Pakistan, so that you can see that. โอเคฝั่งตรงข้ามมีร้านอาหารที่เขียนว่าเมกะ They are from Pakistan. We have about 2 to 3% of the Hong Kong people come from the Pakistan, so they make their local food. For example, like in autumn time, they will bring the Pakistan mango. Have you tasted this Pakistan mango? I think it's one of the best mango in the world. Never try So before now you can มะ see ม่วง that ปากี there are many mango juice. that big bottle right Yeah. The taste is different from the From Thailand Thailand mango. mango. Yeah. ก็คือตึกนี้นะคะเขาบอกว่ามันตึกโลไรส์สมัยก่อนเนี่ยตึกเตี้ยๆเนี่ยเขาจะทำเป็นมุมแบบนี้ให้มันล้อไปกับถนนที่มันเป็นขอบมนๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือโดนทำลายไปหมดแล้วเหลือไม่ถึง10ตึกเลยในฮ่องกงเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไปสร้างเป็นคอนโดไฮไรส์กันนะคะแบบด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ตัวแบบว่าหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำจากไอรอนนะทุกคนมันจะไม่เหมือนสมัยนี้ที่ทำจากอลูมิเนียมก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมว่าตึกสมัยก่อนมันมีระเบียงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ไม่ทำแล้วแหละเพราะว่าเหมือนมันเปลืองพื้นที่ฮ่องกงมันแพงเขาก็อยาก
ได้พื้นที่ใช้สอยมากกว่าระเบียงก็เลยอาจจะเป็นแค่เหมือนแบบ decoration เท่านั้นค่ะถนนเส้นเนี้ยที่เราเดินอยู่นะคะเป็นถนนเส้นที่ยาวที่สุดในฮ่องกงเลยก็คือสร้างสมัยที่อังกฤษเขาเข้ามาปกครองนะคะคือเขาเนี่ยต้องการจะส่งกองกำลังทหารของเขารถถังต่างๆเนี่ยไปที่ New Territories ถนนเส้นเนี้ยก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อการทหารนะไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับผู้คนนะทุกคนก็คือยาวมากโอ้ We back to our main theme. Today Okay. we have two cafes to show you. They have a very big good relationships. I will tell you this is the first one, but we go to another one. The other one is have a more beautiful decoration. Yeah, more beautiful. Yeah, so I go that one. But this one is Okay. also very good. I will tell you, for example, like this type of bread. You can't, you are very difficult to find in other area. So for as a Hong Kong local people, we are Hong Kong style cafe. We call Cha Chan Tang. That means a Hong Kong style cafe. You can find this type of Hong Kong style cafe in London, in Canada, even in Malaysia. You can also find this type of Cha Chan Tang. Yeah. So this is one of the represent of Hong Kong food culture. Yeah. But as a local people, we know which one is the best Cha Chan Tang. If you find a bread this type of window, they make their own bread. That means this is a very old style Cha Chan Tang. Because nowadays you can see that the new style Cha Chan Tang, they don't have a master to make bread. Making bread is not a profitable business, and also it's a time consuming because they have to wake up at 2 a.m. Oh, so they make it fresh every day. Fresh make, yeah. So the customer will go to the Cha Chan Tang at about 6 or 7 a.m. Oh, in the morning? In the morning to taste the fresh bread. Yeah. So that if you see they have they have this type of window, they make their own bread. This should be the best Cha Chan Tang in Hong Kong. คือเขาอธิบายว่าอันเนี้ยจะเป็นคาเฟ่สไตล์ฮ่องกงที่เขาเรียกว่าฉาชานเทงก็คือฮ่องกงสไตล์คาเฟ่ก็จะมีขนมปังแบบที่อยู่หน้าตู้เมื่อกี้นะคะที่ขายคือเขาบอกว่าสมัยเนี้ยมันไม่ค่อยมีร้านที่ทำเองแล้วสักเท่าไหร่คือส่วนใหญ่ถ้าเป็นร้านแบบ OG เขาจะตื่นมาทำขนมปังตั้งแต่ตี 2เพราะคนอ่ะก็จะเริ่มมากินตั้งแต่เช้าเลย6 โมงเช้าจะเป็นขนมปังสไตล์ฮ่องกงมีขายอาหารด้วยแต่ว่าเขาบอกเขาจะพาเราไปอีกร้านที่แบบดูสวยกว่า Are you hungry? A little bit, yeah. It's okay, yeah. Because Okay. Every time when I guide people to walk around, I don't feel hungry. ก็คือเขาบอกว่าคาเฟ่นี้นะคะเป็นคาเฟ่ที่แบบเก่าแก่ดั้งเดิมเราจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าภาษาจีนอ่ะเราจะเขียนจากขวาไปซ้ายแต่ภาษาอังกฤษจะซ้ายไปขวานะซึ่งร้านเนี้ยเขาเขียนจากขวาไปซ้ายซึ่งปัจจุบันอ่ะหลายๆร้านอ่ะร้านอื่นๆรอบๆอ่ะคือเขาเขียนจากซ้ายไปขวาตามภาษาอังกฤษหมดแล้วอันนี้ก็เลยแปลว่าร้านเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่มากกว่า60 ปีโอเคร้านนี้นะคะซันหวาคาเฟ่ตามที่เมื่อกี้เราเล่าว่าเขาเป็นร้านแบบฮ่องกงสไตล์แบบดั้งเดิมเลยตามที่เราบอกว่าตัวอักษรเขาจะเขียนจากขวาไปซ้ายเนาะนอกจากนั้นร้านเนี้ยที่เมื่อกี้เขาเล่านะคะก็ยังทำโลโก้ร้านด้วยซึ่งพอเราเดินรอบๆเนี่ยในฮ่องกงร้านรวงต่างๆส่วนใหญ่เขาไม่มีโลโก้แต่ร้านเนี้ยเหมือนเป็นร้านดั้งเดิมที่แบบเฮ้ยฉันทำโลโก้ขึ้นมาเพราะฉันจะทำเป็นธุรกิจจริงจังและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของฉาชันเทียนะคะที่เขาบอกว่าเป็นร้านคาเฟ่แบบเนี้ยคือเขาจะมีร้านหนังสือพิมพ์อยู่ข้างๆคนอันเนี้ยก็คือเป็นสไตล์ดั้งเดิมเลยนะคะเพราะเขาบอกว่าร้านแนวเนี้ยมันไม่ใช่แค่มากินอาหารอะแต่มันคือการมาพบปะผู้คนมานั่งคุยมาใช้เวลาจิบกาแฟในยามเช้าซึ่งที่ไทยก็มีนะทุกคนร้านแบบเนี้ยอย่างเช่นที่เพชรคิดถึงก็คือพวกออสลอดหยุ่นหรือร้านต่างๆที่แถวชัยนาทาวน์แถวเยาวราชทุกคนก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราตามเขาเข้าไปข้างในนะคะร้านเนี้ยเขาดังเรื่องทาร์ตไข่จะพาทุกคนมากินทาร์ตไข่แต่เช้าเลยขายมากกว่า60 ปีแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยหนามากกว่า200ชั้นค่ะทุกคนคือทาร์ตไข่มาปั๊บคนมาไลน์อัพแล้วก็คือหายไปอย่างรวดเร็วค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในตามมาlooks really good. Yeah, the texture is, I think it's different from you taste in Thailand. Okay. You should taste it because it's fresh made.
yeah You it's can't. just Yeah, you. fresh from oven it's- คือเขาบอกว่าร้านสมัยเนี้ยในฮ่องกงซึ่งเพก็เข้าใจแหละว่าเศรษฐกิจหรือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเขาก็ไม่ค่อยทำเองแล้วหรือบางทีทำก็จะทำแค่วันละครั้งไม่ก็รับมาแต่ร้านเนี้ยทำวันละ7-8 ครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าทาร์ตไข่ที่ออกมาเนี่ยมันแบบว่าสดใหม่ที่สุดโอเค try Yeah, it's good. ว้าว Should be the best. In Hong Kong. now I understand why they have to do 200 fold. layers yeah 200 fold Yeah. มันนุ่มมากทุกคน แล้วตัวคัสตาร์ดอะคือมันเนียนไปเลยอะแป้งนี่คือแทบจะละลายไปเลยเราไม่แตกมันไม่เหมือนแป้งที่เคยกินมาก่อนเลยทุกคน อันนี้คืออร่อยมาก really good Yum. โอเค ตอนนี้เรามาชิมฮ่องกงมิลทีกันนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้เป็นชานมหรอก มันก็เป็นชาปกตินี่แหละ แต่เขาก็จะผสมชาหลายๆอย่าง ชาจากศรีลังกา ดีเจลิงนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่ามันขมทุกคน ชาบางตัวคือมันขม ฉะนั้นเขาจะทำให้ไงให้ชามันหายขม เขาก็เลยใส่นมลงไป ก็อังกฤษเขาเข้ามาปกครอง เขาก็ชอบกินชาใส่นมกัน ฉะนั้นก็ได้รับการแบบอิมโฟเรนซ์หรือมีอิทธิพลมาจากคนอังกฤษค่อนข้างเยอะ สุดท้ายก็เลยใช้เป็น fresh milk นะคะ มาใส่ในชานี้ แล้วเวลาเขาจะดูว่าชาเนี่ยมันดียังไง ชานมอันนี้มันดีไหม เขาจะดูที่รสชาติของชา ไม่ได้ดูที่นม เพราะนมมันก็คล้ายกันไปหมด โว้วดีมากเลย อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ no sugar right No sugar. No sugar. ว้าว it different from Thai tea Very different. Yep Very totally different โอเค อันนี้นะคะก็คือเม็กซิโกบันเขาก็เล่าว่าขนมปังฮ่องกงที่ดังๆมันก็จะมี pineapple บันกับเม็กซิโกบันซึ่งคนอาจจะรู้จัก pineapple มากกว่า ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันไม่เหมือนกันทุกคน pineapple อ่ะขนมปังสับปะรดอ่ะเขามีที่มาจากรัสเซียนะคะแต่ชิ้นเนี้ยเม็กซิโกบันคือมาจากเม็กซิโกก็คือคนงานชาวเม็กซิกันเนี่ยที่เขาอพยพมาที่ฮ่องกงพอเหมือนมาถึงอ่ะเขาไม่รู้จะทำอะไรทุกคนง่ายที่สุดก็คือไปสมัครงานที่ร้านเบเกอรี่แล้วก็เพื่อให้เป็นเหมือนแบบเมมโมเรียลความทรงจำด้วยว่ามันเป็นขนมปังมาจากเม็กซิโกข้างบนก็จะเป็นเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นเนยว้าว no filling right No filling. no filling it's sweet Sweet. Yeah, different from pineapple bag. ค่อนข้างหวานเลยเนื้อนุ่มมากโอเค ตอนนี้อยู่อีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ทำขนมปังสไตล์ฮ่องกงแบบดั้งเดิมแล้วพวกขนมอบต่างๆ คือข้างหลังนั้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นกล่องสีแดงๆเขาบอกว่าอันนี้จะใช้ในงานแต่งของคนฮ่องกงหรือว่าคนจีนก็เหมือนจะใส่ขนมมงคล มีคำอวยพรรอบๆกล่องอะเป็นคำมงคลนะคะ น่าจะเหมือนคล้ายๆ งานแต่งที่แบบคนไทยเชื้อสายจีนในบ้านเราเหมือนกันที่ก็มีขนมหรือของมงคลเหล่านี้นะคะ ขนมต่างๆที่ร้านนี้ก็เป็นโฮมเมดหมดเลย ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อก่อนฮ่องกงจนมากทุกคนหมูอ่ะยังแพงเลยอะไรที่ถูกอะที่จะเอามาแบบให้กินได้ทุกวันก็คือมันหมูทุกคนฉะนั้นขนมปังเนี้ยทำมาจากมันหมูนะคะไขมันต่างๆเป็นชิ้นเล็กๆไปเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน 係啊，咁咪俾個俾幾นี่นะคะ 個？俾3件啦，俾3件。我買件。呢個都係你自己整㗎。 มันเป็นรสชาติเหมือนยังไงดีอะมีความคล้ายหมูแผ่นหมูพริกไทยอะทุกคน In the Mid Autumn Festival, they have a special type of mooncake. อืม I think in Thailand they also have new mooncake. Yep. Yeah, for the Chiu people. Yeah, they have mooncakes like this size, king size mooncake. มูนเค้กที่นี่เขาบอกว่ามีขนาดใหญ่มากนะไม่เหมือนมูนเค้กที่บ้านของเรา They put egg inside the mooncake. Egg. เอ็ก Egg. ใส่ไข่เข้าไปข้างในว้าวเหมือนต่า Yeah. And I'll choose. All this for you. โอ้ thank you Yeah. so what is this It's too hot. Sir. But for this is very sweet. Make of flour and egg. โอเค I like this. Yeah. ทำจากไข่แล้วก็แป้ง Is that a crispy rice Yeah. I think you like crispy thing. Yeah, for the Thailand people. ทุกคนมันเหมือนเค้กไข่อ่ะรสชาติเหมือนขนมไข่เลย แต่ว่าอยู่ในเท็กซ์เจอร์ที่เป็นแป้งแบบนี้ไม่ได้กรอบมากนะ ก็มีความนุ่มๆคือข้าวพองที่เป็นรสเค้กไข่อ่ะโอเค
เค ตอนนี้มาอยู่อีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านเต้าหู้คล้ายๆกับที่เราเคยไปที่นอร์ทพอยต์เลย เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับเต้าหู้นะคะ แล้วเขาก็มีน้ำเต้าหู้ให้ชิมด้วย คือจะเห็นว่าเต้าหู้ร้านเนี้ยเขาพรีเซิร์ฟเต้าหู้รองด้วยแผ่นไม้ น้ำมันจะไม่ค่อยออกมานะ มีเต้าหู้ทอด มีโปรดักต์เกี่ยวกับเต้าหู้หลายอย่างเลย เป็นร้านที่แบบค่อนข้างแบบโอสกูดั้งเดิมมากในการทำเต้าหู้นะคะ ว้าว Yeah, flavorful yeah. So โอ้น้ำเต้าหู้คือเข้มข้นมาก หอมมาก ได้รสแบบถั่วเหลืองชัดเจน so this one is quite famous in this area right famous, yeah. But only local people. only local people ก็เป็นร้านที่แบบคน local เขาจะมาซื้อกันนะคะ ก็คือน่าจะพูดได้แค่แคนโตนี้แต่เขาก็จะมาซื้อเต้าหู้กลับไปทำที่บ้านกันจะมีแบบที่ทอดแล้วกับแบบที่เป็นแบบสดค่ะนี่คือเต้าหู้ทุกคน ว้าว ก่อนที่เขาตัดนะคะ เป็นแผ่นใหญ่มากถึงแข็งแบบนี้เลย อยู่ในถาดไม้แบบนี้ ถั่วเหลืองเนี่ยที่ดีที่สุด ต้องมาจากแคนาดานะ คุณภาพดีที่สุดค่ะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะขึ้นรถบัส Where are we going Now we go to the Sham Shui Bowl, and at the garden center we will find the British way to make the band. Yeah, the British soldier food. Yeah. โอเค เดี๋ยวไปชัมชุยโปตรงซิตี้เซ็นเตอร์กันค่ะ ตรงกลางเลย เดี๋ยวนั่งรถบัสไป นี่คือน้ำผึ้งป่านะทุกคนที่เขาบอกว่ามันจะค่อนข้างเข้มข้นมาก คือแบบปีหนึ่งมีแบบว่าต้องรอ War honey. War It's very difficult to find because Supreme Honey I found a spoon for you. โอเค โอเค เขาซื้อน้ำผึ้งมาให้ชิมนะคะทุกคน I have been traveled to 60 countries already. Yeah. I think this is the best honey. I tried to search the best honey all around the world, but This is the best the best I can find in Hong โอ Kong. เค เขาบอกว่าไปมากว่า 60 ประเทศทั่วโลก ชอบน้ำผึ้งมากและอันนี้คืออันที่ดีที่สุด This is different from the honey you can see this like this. The texture is very different because they are very dehydrated. They are dehydrated, so this is very constant. You can try this. คืออันเนี้ยคือเหมือนเขาแบบเอาน้ำออกอะทุกคนเหมือนแบบมันเหลือแต่ตัวที่แบบเป็นตัวที่แบบเข้มข้นเหมือนสกัดมาเลยอะว้าว This is different from you get very strong flower taste. รสชาติเข้มข้น หวาน หอม and I think they have aftertaste some flowers Yeah, Coming up. Yeah. Pick yourself up. Don't let yourself down. Keep your head high and turn your world around. Make a big change. Some modernism building. For this type of building, they are not very decorated. Like the British colonial types of building, they have many decorate. No, but they use shake as a decoration, like square, and then use a color. The contrast of the color as a decoration. Yeah. In Hong Kong, only 2 private court tower. The court tower belong to a private company rather than a government. Yeah. One of the interesting point is this court tower. The court is wrong. 5-minute delay. Always wrong. Yeah. always. So the government builds a correct one next to it. Why don't they fix this one Style. style โอเคนาฬิกานี้นะ มันจะแบบบอกเวลาไม่ตรงอ่ะ จะช้าไป5 นาทีตลอด In 1910 something, yeah, they have the first shop in Shanghai. Garden Yeah, and in about 19 after the second before the Second World War, they start their factory in this area in Sham Shui Bo. You can see that this is their first generation of this building, and then in 1950s they hired architecture who graduate in America and built many great buildings in Hong Kong called Zubi, and then to redevelop all the whole building. Yeah, you can see this. โอเค นี่ก็เป็นขนมปังของโรงงานการ์เด้นนะคะ เขามีคาเฟ่ข้างล่างด้วย Yeah we try together Wow it's soft ทุกคนดูซาวาโดเขาดิคือใหญ่มากเขาก็ดูดีมากก็คือทำกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ
ว้าว Just for you Yeah, thank you. ชิวอีได้รสเปรี้ยวออกมาชัดมากทุกคนดูความหนาดิ แต่ว่ามันนุ่มมากเลยนะ มันไม่ได้แบบแข็งขนาดนั้นอะเมื่อกี้เขาเล่าเรื่องให้ฟังว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนพฤติกรรมของคนอะให้ชอบกินขนมปังได้ยังไง ซึ่งแบบเพชรว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ สมัยที่อังกฤษเขาปกครองเนี่ยวัฒนธรรมทางยุโรปอะทางตะวันตกเขาก็จะกินขนมปังกับบิสกิตเป็นหลัก แต่ถ้าอย่างเราคนเอเชียก็จะชอบกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเนอะซึ่งโรงงานเนี้ยก็เป็นโรงงานที่สร้างขึ้นมาเพื่อผลิตขนมปังบิสกิตให้กับค่ายทหารตอนนั้นอาหารที่ให้ต่างชาติกินแล้วก็ช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ามายึดเนี่ยมีสงครามมีระเบิดนู่นนี่นั่นก็ต้องลงไปหลบกันใต้ดินฉะนั้นอาหารที่กินได้ง่ายก็คือขนมปังก็เริ่มมาจากตอนนั้นโรงงานเนี้ยก็คือแบบโอ้โหผลิตขนมปังทำธุรกิจได้ดีมากแล้วเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของคนไปเรื่อยๆว่าเขาก็พยายาม encourage ว่าขนมปังอ่ะกินแล้วไม่ดีไม่กินที่ดีต่อกันเขาแต่มันดีต่อสมองด้วยมีการใส่วิตามินนู่นนี่นั่นต่างๆเข้าไปนะคะทำให้ขนมปังได้รับความนิยมมากขึ้นแต่ทั้งเนี้ยขนมปังสไตล์ตะวันตกอ่ะมันก็แข็งเนาะคิดถึงขนมปังฝรั่งเศสแบบบาเกตคือเพชรก็ไม่ชอบเหมือนกันคนเอเชียชอบกินอะไร texture ที่มันนุ่มมันนิ่มฉะนั้นเขาทำขนมปังให้นิ่มขึ้นเขาใส่น้ำตาลเข้าไปทำให้แบบคนที่นี่เขารู้สึกว่าคุ้นเคยแล้วก็กินง่ายขึ้นค่อยๆเปลี่ยนพฤติกรรมไปแต่ว่าถ้าถามว่าทุกวันนี้มันเริ่มรีเวิร์สกลับเลยว่าเราชอบขนมปังแบบ traditional มากขึ้นอย่างซาวโดเนี่ยก็เป็นแบบ traditional way เลยนะคือของมันก็จะแข็งๆเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหันมารักสุขภาพมากขึ้นกินน้ำตาลลดลงก็กินอะไรที่แบบเป็นแบบ OG ดั้งเดิมมากขึ้นค่ะนี่ก็เป็นขนมปังของที่นี่นะคะมีแซนด์วิชมีบิสกิตต่างๆเป็นอาหารของโซยฟู้ดอาหารของแบบทหารนะคะขนมปังMy favorite when I was a kid. Yeah. spring onion crackers Yeah, but you are difficult to find this in supermarket. Only you can find this in this shop, This shop. or in some very small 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 shops. shop. Yeah, you can see that this is made in Hong Kong. made in Hong Kong. Yeah, ทำที่ so ฮ่องกง it เลย means นะคะ it's a fresh made. Yeah, Fresh yeah, made. fresh made. Ah. This is in Second World War garden bakery help British government to make biscuits. The biscuits is like this. Yeah, we this had it in Thailand Oh, but different box oh, I don't know. Maybe But yeah. Arsenal. Actually, should be they like they are the first one to make the biscuits. make this. Yeah. โอเคที่เมื่อกี้เขาเล่าให้เราฟังตอนอยู่ข้างในนะว่าตึกเนี้ยมันจะบอกเวลาผิดตลอดซึ่งตอนนี้บ่ายโมง10แต่เวลาตรงเนี้ยเป็นบ่ายโมง15คือเร็วกว่า5นาทีจริงๆเขาก็เลยบอกว่ารัฐบาลอ่ะเลยสร้างนาฬิกาอีกอันนึงไว้ตรงนี้เป็นเวลาที่บอกถูกนะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกิมมิคไปว่าเดอะการ์เด้นนี้ก็คือเดินนำหน้าคนอื่น5นาทีเสมอประมาณนี้หรือเปล่านี่คิดให้แต่กาแฟเขาดีมากเลยทุกคน Nothing in this world that I better do. Take me by the hand and let me rock with you. Come on. What Cham Shui Po is famous for Reason for the hawkers. Hawkers. Especially for the you can buy very cheap electrical things, stuff like old style machine, old style camera. บริเวณนี้คือค่อนข้างมีความหลากหลายมากบอกว่าเนื่อย100 เมตรจะเจอคนได้5สัญชาติเลยนะมีของขายแบบเหมือนเป็นตลาดนัดทุกคนเสื้อผ้าของใช้ไฟฟ้าพวกของราคาถูกอ่ะมีทุกอย่างเลยตรงนี้ร้านนี้เป็นร้านขายเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบดั้งเดิมนะคะจะเห็นได้ว่าคนมาต่อคิวซื้อเยอะมากเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ยังแบบทำแฮนด์เมดอยู่เพราะมีขายเส้นหลายอย่างเลย You can taste it in Thailand. Oh I can keep it right You can keep it. Not this time. Not โอ this เค time. Okay. โอเค Yeah. โอเค คือเขาบอกเดี๋ยวเขาจะซื้อให้ชิมด้วย คือมันเป็นเหมือนมีทั้งเส้นสด แล้วก็เส้นที่เหมือนเป็นมาม่าแหละเขาบอกว่าความพิเศษของ Chinese instant noodle อ่ะ คือตัวเส้นอ่ะ มันปรุงมาแล้วทุกคน แบบอย่างปกติเรากินมาม่าเรากินอินโดมี่เราต้องมาฉีกเส้นฉีกซองเครื่องปรุงผสมใช่ปะอันเนี้ยคือแค่เอาใส่น้ำร้อนอ่ะ นี่เส้นแบบเนี้ยเหมือนมันปรุงมาแล้วอ่ะ เขาบอกว่าเวลาไปเที่ยวยุโรปคือเขาพกก้อนพวกนี้ไปได้เลยอ่ะ นี่เขาอยากจะให้เราเอากลับไทยไปชิมด้วย น่าสนใจมากอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ thank you They have the soup.
inside the noodles. Yeah. มันมีกลิ่น so I just put in hot water that's Hot all water, I said, but not many water, but maybe just a little bit a little bit, like to make it soft and cook Yeah, cook it, โอเค yeah. ใส่น้ำนิดเดียวก็พอ ร้านนี้เป็นร้านขายเครื่องปรุงนะคะ คือที่ฮ่องกงเนี่ยซีอิ๊วดังมากนะทุกคน ร้านนี้ก็คือไม่ให้เข้านะ ก็คือซื้อกันหน้าร้าน อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเต้าเจี้ยวสไตล์ฮ่องกงนะคะ มี 4 อัน เขาบอกว่าแต่ละสีก็คือใช้ทำอาหารแตกต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วทุกคน เป็นไดฟุกุถั่วแดง เขาบอกว่า โอเค ว้าว stop Yeah, fresh made. ก็คือทุกร้านที่เขาพามาเนี่ยคือแบบโฮมเมดแบบเฟรชเมดหมดเลยนะ อุ้ยคือมันนุ่มมากอ่ะ โอเค Yeah, the best Thai food in Hong Kong. Should be the best, yeah. it's different What is the difference? The bakery they use the Chinese restaurant dim sum style make the skin of the bakery. So that when you taste the skin is very salty. very soft But outside this bakery, the other shops they use some homemade style to make the bake. The skin is not that soft. It's a little bit tough. Yeah, in Autumn Festival we eat the mooncake. In Thailand, in the Chinese we also eat mooncake. Yep. So every time when when they have the webby mooncake, they will post it on Facebook, and then every time they post on Facebook, after 3 hours, all are gone. oh so out Yeah, sold out. Yeah, the webbing is very famous for these shops. Yeah, Really it's not, good. It's not. it's not that sweet yeah Not like that you say sweet, and then you can It's taste soft. the webbing soft. Yeah, but the skin is the most important. and I think the size is perfect Yeah. it's not that too big not too Yeah. small Yeah. โอ้อร่อยมากทุกคน แป้งมันนุ่มมากเพราะบอกว่ามันใช้แป้งเขาใช้แป้งติ่มซำทำมันนุ่มมันแบบละลายไปในปากแล้วถั่วแดงไม่หวานเกินละเอียดเนียนมากดีมากอ่ะร้านนี้ อันนี้ก็คือเป็นเค้กแบบสไตล์ฮ่องกงนะทุกคน อันนี้คือถั่วดำอ่ะ มันเหมือนเป็นแบบมีความเป็นวุ้นนะทุกคน เค้กวันนี้คือมันเป็นนึ่งมันไม่ใช่แบบเข้าเตาอบอ่ะโอเค อันนี้เป็นตึกที่เก่าแก่มากนะคะ คือแบบประมาณ 80 ปีได้เลย เป็นโอช็อปมากๆ ดูสไตล์ได้ คือเขาก็จะอยู่ข้างบนขายของข้างล่างนะคะ คล้ายๆห้องแถวที่บ้านเรานะทุกคน จริงๆ ความแบบฮ่องกงความไทยอ่ะ มันก็มีความอะไรที่คล้ายกันอยู่นะ เพราะว่าแบบคนไทยเชื้อสายจีนค่อนข้างเยอะเนาะตอกนี้นะคะ มีร้านบังคลาเทศ ร้านไทยน้อยในไทยช็อปปากีสถาน this one ปากีสถาน And that one. Indonesia Yeah, Indonesia and Vietnam. Vietnam. So 5 countries. You can see it in the same มี street. ความแบบหลากหลายมากในหนึ่งตรอก มีหลายเชื้อชาติอยู่ด้วยกัน You can try the Pakistan milk tea, Milk masala tea here. ว้าวมาก Yeah, they are the curry. the curry the puff Yeah, the fresh baked. นี่เป็นร้านปากีสถานนะคะ ชาวปากีก็จะไม่ชิมชาปากี You can see that they are. everything is imported from Pakistan นี่นะคะ ชาปากี มาซาล่า โอเค let's try really hot wow smells so good it's different And different type of flavor. ชามันจะมีความ do they put some lemon or lime หยกไวเข้าไป มันมีความเปรี้ยวหน่อยๆแต่สดชื่นมากอ่ะ ไม่เคยกินมาซาล่าที่แบบปากีมาก่อนเลยอ่ะอร่อย caramel, try this caramel. อ๋อซินนามอน Cinnamon. อ๋อเขาใส่ซินนามอนเย็บอร่อยมาก Thank you so much for today for showing me around the local area. My pleasure, yeah. Yeah, it's really fun today, and all the story you have told is interesting about the food, the culture, military, the politics. So You enjoy. have to work hard to keep it. I will. Thank you so much. Bye bye. เป็นแฟ
3 ชั่วโมงครึ่งที่สนุกมากค่ะทุกคนและนี่ก็ได้ของฝากด้วยนะคะบีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสไตล์ไชนีสที่เขาบอกมีแครกเกอร์แล้วก็มีขนมโบราณนะคะแต่พอดีว่าเขารีบไปก็เลยแบบแยกย้ายกันเรียบร้อยแล้วสนุกมากจริงๆทุกคนเป็น3 ชั่วโมงที่ได้เรียนรู้ฮ่องกงในมุมใหม่ในแบบฉบับคนโลคอลที่หลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องราวอินไซต์ที่เพจก็ไม่รู้มาก่อนอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องตึกรามบ้านช่องเนาะเรื่องอาหารการกินเรื่องคาเฟ่นู่นนี่นั่นคือบางอย่างมันเป็นอินไซต์ที่ถ้าเราไม่ใช่คนโลคอลเราก็ไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นการทำทาร์ตไข่ขนมต่างๆมันมีที่มาที่ไปอะไรอินฟลูเอนซ์กันไปอินฟลูเอนซ์กันมานะคะมีแบบอิทธิพลเข้ามาเนาะคือเพจก็เป็นคนชอบเรื่องอาหารกับวัฒนธรรมพอมาเจอคนที่ชอบเหมือนกันอะเราฟังเรื่องแล้วมันสนุกมากเราอะรู้สึกว่าอาหารมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่บ่งบอกวัฒนธรรมของแต่ละชาติได้ดีแค่ตอนตกชอบกินขนมปังคนเอเชียชอบกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็แตกต่างกันแล้วแล้วเรารู้สึกว่าอาหารมันเหมือนเป็นตัวที่เชื่อมหลายๆเรื่องเข้าด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการเมืองหรือสงครามอะไรอย่างเงี้ยมันฟังแล้วมันสนุกไปหมดเลยวันนี้คือรู้สึกว่าเต็มอิ่มมากอะแต่ละที่ที่ไปเราค่อนข้างแฮปปี้เลยไม่ว่าจะเป็นแบบเฉิงเฉาว่านหรือว่าชามฉุยโปคือย่านนี้อาจจะไม่ใช่ย่านที่นักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่แต่จริงๆมันมีอะไรดีๆมากมายซ่อนอยู่นะคะของก็ราคาไม่แพงนะคะเราได้มาเห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่จริงๆแบบ1 บล็อกที่เดินนะมันก็มีร้านค้าของหลายเชื้อชาติแบบอยู่ในนั้นปากีคนไทยเวียดนามอินโดหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้เหมือนที่เพชรสนุกนะคะวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวขอกลับโรงแรมไปเก็บของฮ่องกงเนี่ยเพชรก็ได้มาถ่ายเรื่อยๆอยู่แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ถ่ายอะไรหรือมีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์ไว้ได้เลยนะคะฝากกด subscribe ด้วยนะคะทุกคนจะได้ถึง 300,000 ซับในปีนี้ขอบคุณมากค่ะวายโยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายReally do it for that at that time in World War II or before World War II, the British soldiers.